มาค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับแพรวาออนเดอะรันเข้าครัวนะคะก็วันนี้แพรจะชวนเพื่อนๆทำแกงจืดไข่น้ำนะคะบางคนอาจจะเบื่อกับไข่เจียวปกตินะคะวันนี้เราก็จะเอาไข่เจียวนั้นมาทำเป็นแกงจืดค่ะเอามาลองดูติดตามกันดูค่ะเราก็จะทำไข่เจียวนะคะก็วันนี้แพรจะใช้ไข่ไก่2 ฟองแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยนึงนะคะจากนั้นเราก็จะมาตั้งเตากันค่ะก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะแค่เคลือบผิวกระทะนะคะไม่ให้ไข่ติดกระทะเฉยๆเมื่อหม้อร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะเมื่อไข่สุกได้ที่1ด้านแล้วก็จะกลับมันนะคะพอไข่เจียวสุกนะคะแพรก็จะเติมน้ำลงไปค่ะแล้วแพรก็จะหั่นไข่เจียวผงซุปคะนอร์นะคะลงไปมะเขือเทศนะคะพอน้ำเดือดนะคะแพรก็จะตักน้ำขึ้นมา1 ช้อนทัพพีอย่างนี้นะคะแล้วก็จะใส่ลงไปในชามหมูสับนะคะแล้วก็จะขยี้มันหมูสับลงไปค่ะแล้วก็ทิ้งไว้นะคะอย่าเพิ่งคนมากนะคะแพรก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะซอสปรุงรส2 ช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลทราย1 ช้อนชาค่ะพริกป่นตามใจชอบค่ะหลังจากนั้นแพรก็จะใส่เห็ดค่ะแล้วก็จะใส่ต้นหอมกับผักชีที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงจืดของเราก็เดี๋ยวจะตักใส่ชามนะคะแกงจืดไข่น้ำค่ะ